ร์สวัสดีค่ะวันนี้พวกเราขอรับหน้าที่พาชมความพิเศษของโครงการ Luxury Beachfront Condominium Flagship Project จาก The Urban Property ค่ะที่ตั้งของโครงการนะคะจะอยู่ที่บริเวณถนนริมหาดจอมเทียนบริเวณซอย 17 และซอย 18 ค่ะแอร์ลัสถือเป็นคอนโดมิเนียมพร้อมอยู่ที่เหมาะกับเป็นบ้านพักตากอากาศที่มีความน่าสนใจเป็นอย่างมากเลยนะคะพื้นที่ใช้สอยส่วนกลางเทียบเท่าโรงแรมระดับ 5 ดาวพื้นที่ถึง 2,000 ตารางเมตรเลยล่ะค่ะการเดินทางมาที่โครงการนะคะถ้ามาจากกรุงเทพใช้เวลาเพียงชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นเองค่ะค่ะวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านเข้ามาชมโครงการเหมือนมาทะเลด้วยตัวเองเลยค่ะAiras มอบประสบการณ์การใช้ชีวิตริมหาดที่พิเศษสุดลงตัวด้วยการออกแบบที่เน้นความโปร่งเรียบหรูสงบสะดวกสบายกับพื้นที่ดินขนาด3 ไร่ 2 งาน 70 วามีทั้งหมด 2 อาคารเป็นอาคารวิลล่าขนาดความสูง 4 ชั้นและอาคารไฮไรส์ความสูง 38 ชั้นด้วยจำนวนยูนิตเพียงแค่ 331 ยูนิตเท่านั้นให้ทุกวันเป็นวันหยุดพักผ่อนสำหรับทุกคนในครอบครัวบนทำเลที่ครบทั้งธรรมชาติและสีสันของเมืองพัทยาตอบโจทย์ทั้งการลงทุนและวันพักผ่อน Airas โดดเด่นด้วยพื้นที่ Facility ขนาดกว่า 2,000 ตารางเมตรเทียบเท่ากับโรงแรมระดับ 5 ดาวด้วยโซนต่างๆเริ่มด้วย Beach Pool บริเวณด้านหน้า Double Wallroom Lobby Business Room Squash Court Kids Playground Mini Basketball Court ตามด้วยบริเวณชั้น 5 Sky Pool Fitness Room Steam Room Library Room Kids Room Game Room และ Sky Lounge ที่ชั้น 38 ค่ะสำหรับแนวคิดและคอนเซปต์ดีไซน์ของ Airas เราเน้นความโมเดิร์นหรูหรามีระดับแตกต่างด้วยการสร้างสเปซให้สูงโปร่งและใกล้ชิดกับธรรมชาติค่ะนอกเหนือจากพื้นที่ Facility ที่ทางโครงการให้ความสำคัญแล้วยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ทาง Airas ใส่ใจในรายละเอียดเป็นพิเศษเลยค่ะนั่นก็คือรูปแบบของห้องซึ่งเรามีอยู่หลากหลายรูปแบบเลยนะคะแล้วนี่เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่เป็น1ห้องนอนหน้าหาดขนาด 46 ตารางเมตรค่ะห้องแบบ1ห้องนอนที่มีความกว้างห้องถึง 6 เมตรแบ่งฟังก์ชันการใช้งานห้องนอนและ living area ได้อย่างเป็นสัดส่วนด้วยประตูบานสไลด์เพิ่มความโปร่งสบายด้วยความสูงจากพื้นถึงฝ้าถึง 2.7 เมตรและอีกหนึ่งความพิเศษโดยการออกแบบให้คอมเพรสเซอร์ไปจัดวางด้านหลังอาคารไม่ทำให้บดบังวิวทะเลสวยๆและให้คุณได้ใช้เวลาอย่างมีความสุขกับพื้นที่ระเบียงได้อย่างเต็มที่วิดีโอดอโฟนอีกหนึ่งความสะดวกสบายที่เพิ่มความมั่นใจในระบบความปลอดภัยเมื่อมีแขกมาเยี่ยมเยียนทุกๆยูนิตที่ Airas จะทำให้คุณได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากยิ่งขึ้นได้ใช้ชีวิตอย่าง Beachfront Living ที่แท้จริงที่สำคัญสามารถเลือกให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ที่คุณชอบได้ด้วยค่ะเพราะนอกเหนือจาก1ห้องนอนที่ทุกคนคุ้นเคยแล้วAiras ยังมีแบบ Loft Duplex Penthouse และแบบวิลล่าด้วยค่ะค่ะตอนนี้เราอยู่ในห้องลอฟนะคะ1ห้องนอน1ห้องน้ำขนาด 49 ตารางเมตรความพิเศษจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวตักพาชมห้องตัวอย่างกันเลยค่ะสำหรับห้องนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งแลไอเทมสำหรับโครงการเลยค่ะด้วยตัวเลเยอร์นะคะจะมีทั้งหมด2ชั้นค่ะก็คือในส่วนของด้านบนเนี่ยจะเป็นห้องนอนนะคะด้านล่างเนี่ยจะเป็นในส่วนของ living area ค่ะห้องลอฟห้องนี้นะคะจะให้ความรู้สึกเหมือนบ้านพักต่างอากาศที่อยู่ริมหาดเลยค่ะยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวตักจะพาไปชมอาคารวิลล่าเป็นอาคารที่อยู่ใกล้ทะเลที่สุดของโครงการเลยค่ะตอนนี้เราอยู่ที่อาคารวิลล่านะคะตัวตึกจะมีทั้งหมด4ชั้นค่ะจุดเด่นของตัวตึกนี้ก็คือความพิเศษมีทั้งหมด14ยูนิตค่ะตอนนี้เรายืนอยู่ที่1ห้องนอนขนาด78ตารางเมตรค่ะเดี๋ยวตั๊กจะพาชมเลเยอร์ห้องนะคะว่ามีส่วนตรงไหนบ้างเชิญค่ะ
สำหรับตอนนี้นะคะเราอยู่ในส่วนของห้องนอนและห้องนั่งเล่นค่ะความพิเศษของห้องนอนห้องนี้นะคะก็คือจะมีกระจกบานสไลด์กั้นค่ะสามารถแบ่งฟังก์ชันระหว่างห้องนอนกับห้องนั่งเล่นนะคะแล้วก็ในส่วนของโต๊ะทานข้าวตรงนี้นะคะสามารถที่จะพาเพื่อนๆมาปาร์ตี้สังสรรค์ได้มุมนี้เลยค่ะความพิเศษของตัวตึกดีค่ะห่างจากทะเลเพียง30 เมตรเท่านั้นเองค่ะคงเห็นกันแล้วกับความพิเศษของโครงการ Aras ทำเลบีชฟรอนต์ใกล้ชิดกับธรรมชาติสงบส่วนตัวสะดวกสบายต่อการเดินทางและที่สำคัญ ready to move in ค่ะพร้อมเข้าอยู่แล้วนะคะสำหรับท่านใดที่คิดถึงทะเลอย่าลืมคิดถึง Aras นะคะสนใจติดต่อข้อมูลสอบถามได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ